สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่พวกเรามาอย่างอุ่นหนาฝาข้างผมอยากจะขอเวลาพวกท่านสักแค่ 2-3 นาทีนะครับพูดถึงที่ไปที่มาของการจัดนะครับก่อนอื่นก็จะพูดถึงชมรม2ชมรมได้แก่ชมรม Executive Golf Club แล้วก็ชมรมภูมิปัญญาทางโลกหรือ World Wisdom ที่เราเขียนไว้นะครับ2ชมรมเนี่ยเป็นชมรมในสังกัดของสมาคมปัญญาภิวัตน์ซึ่งเป็นสมาคมที่ไม่หวังผลกำไรนะครับมีวัตถุประสงค์ที่จะเสริมสร้างภูมิปัญญาให้กับสังคมไทย เราได้รับความสนับสนุนจาก CPO เป็นอย่างดีมาตลอดซึ่งเราวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ที่ผมอยากเรียนถึง2ชมรมนี้เล็กน้อยก็คือว่าเราทำอะไรนะครับชมรม Executive Golf Club เป็นที่รวมของนักธุรกิจนะครับที่สนใจชอบแล้วก็รักการเล่นหมากล้อมนะครับเรามีหน้าที่ส่งเสริมให้คนไทยโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยนะครับได้สนใจเล่นหมากล้อมซึ่งเราเชื่อว่าเกมโบราณของจีนที่เสริมสร้างปัญญานะครับสอนวิธีคิดสอนตรรกะนะครับรวมทั้งเสริมสร้างความคิดที่จะไม่เอาแพ้ชนะกันถึงตายนะครับเพียงแต่ว่าแพ้ชนะเพื่อจะอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับส่วนชมรมภูมิปัญญาทันโลกเนี่ยเราก็มุ่งมั่นที่จะหาความรู้จากวัฒนธรรมต่างๆของโลกนะครับมาให้พวกเราคนไทยเนี่ยได้เรียนรู้กันนะครับเราเนื่องจากเราเป็นคนไทยนะครับเราอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นแนวโน้มของเราก็จะเน้นภูมิปัญญาตะวันออกมากกว่าที่จะไปไล่ตะวันตกซึ่งคนส่วนใหญ่สามารถเรียนรู้กันได้โดยทั่วไปนะครับแล้ววันนี้แรงดลใจที่จะจัดเรื่องคงจื้อเนี่ยนะครับก็มาจากปัญหาคือหนึ่งก็คือว่าคงจื้อเนี่ยเป็นนักปราชญ์นะครับเป็นมหาบุรุษซึ่งพวกเราคงจะยอมรับกันคำสอนของท่านเป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปพวกเราจำนวนไม่น้อยที่มีเชื้อสายจีนก็อาจจะคุ้นเคยนะครับแต่อาจจะไม่ได้เรียนลึกซึ้งแล้วก็แม้กระทั่งในประเทศจีนเองเนี่ยนะครับเมื่อสัก20-30 ปีที่ผ่านมาก็มีความคิดว่าคงจื้อมีคำแนะนำที่ไม่มีประโยชน์เคยมีการต่อต้านอย่างหนักระยะหนึ่งแต่ตอนนี้รัฐบาลจีนก็ยอมรับอย่างสิ้นเชิงแล้วว่าถ้าประเทศจีนจะก้าวหน้าไปได้เนี่ยนะครับก็คงต้องนำคำสอนของคงจื้อเนี่ยเอามาปฏิบัติและตอนนี้ก็มีการปฏิบัติอย่างจริงจังในประเทศจีนนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในสังคมไทยเราด้วยเราตั้งไว้เรื่องสันติภาพและสมานฉันท์นะครับเพราะว่าผมคิดว่าพวกเราคิดกันว่าตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยนะครับเราเคยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและอยู่มาวันหนึ่งเรามีความเห็นแตกต่างกันแล้วเราก็เริ่มทะเลาะกันนะครับหวังว่าข้อคิดที่จะได้วันนี้คงจะมีส่วนนะครับแล้วก็สุดท้ายที่ผมจะฝากก็คือความจริงนะครับในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของประเทศไทยแผน11ที่จะเริ่มใช้วันที่1 ตุลาคมปีนี้นะครับคือปีว่าประมาณ 2555เนี่ยนะครับก็เน้นวิสัยทัศน์ที่บอกว่าสังคมไทยต้องเป็นสังคมเสมอภาคเป็นธรรมนะครับและมีภูมิคุ้มกันจากความเปลี่ยนแปลงซึ่งความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยเราต้องเรียนรู้จากสมานฉันท์สันติภาพนะครับก็หวังว่าการสัมมนาวันนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วผมอยากจะขอเปิดงานสัมมนานะครับแต่ก่อนที่จะให้ท่านเริ่มพบกับวิทยากรเนี่ยนะครับก็อยากจะพูดถึงคำกล่าวจากวาทวิจารณ์ของคงจื้อสั้นๆสักบทหนึ่งนะครับเผื่อเป็นข้อคิดนะครับคงจื้อกล่าวเอาไว้ว่ามันฝึกฝนทบทวนความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาแล้วนั่นคือความสุขไม่ใช่หรือมีเพื่อนรู้ใจจากแดนไกลมาเยือนก็คือความสุขไม่ใช่หรือแม้ไม่มีผู้ใดรู้จักเราแต่ก็ไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนั่นคือลักษณะของวินยูชนมิใช่หรือนะครับขอให้ท่านได้รับความสมนาจากการสัมมนาครับขอบพระคุณครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอาจารย์ก่อศักดิ์ทำเจริญกิจและผมนพพรเทพสิทธาก็ขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งการเรียนรู้และการฝึกฝนทบทวนแนวคิด
แห่งจริยะดนตรีมนุษยธรรมและสันติสุขที่ท่านคงจื้อฝากให้เราเมื่อกี้นี้นะครับฝากมาให้พวกเราผู้ซึ่งเป็นวินยูชนผู้ที่อยากเห็นสันติสุขและก็สมานฉันท์ในสังคมของเราครับตามที่ปณิธานของท่านคงจื้อนะครับเมื่อกี้ที่จงก็ได้พูดถึงคำกล่าวของท่านคงจื้อแล้วว่ามันทบทวนตำราที่ได้เล่าเรียนมาก็คือความสุขไม่ใช่หรือวันนี้ในการเสวนาก็คงจะเสวนาด้วยบรรยากาศถึงความสุขความสมานฉันท์นะครับดูอย่างเราสองคนนะครับคนหนึ่งก็ใส่สีแดงคนหนึ่งก็ใส่สีเหลืองเราก็คงจะมาเสวนากันด้วยบรรยากาศถึงความสุขนะครับท่านอาจารย์ก่อศักดิ์ก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่มีความรู้ในเรื่องของปรัชญาคงจื้ออย่างลึกซึ้งสุดยอดนะครับท่านศึกษาปรัชญาคงจื้อด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ได้ใช้คำสอนของคงจื้อในเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตแล้วก็แนะนำผู้อื่นนะครับอาจจะกล่าวได้ว่าท่านก็เป็นสานุสิทธิ์ของคงจื้อเดินตามรอยคงจื้อในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมเองก็ได้มีโอกาสที่ได้ฟังท่านอาจารย์ก่อศักดิ์พูดถึงเรื่องคงจื้อสุดยอดจริงๆครับเพราะท่านใช้เวลาไม่นานสามารถทำให้พวกเราเข้าใจเรื่องของคงจื้อปรัชญาของคงจื้อได้อย่างดีจากการที่ได้ฟังท่านอาจารย์ก่อศักดิ์บรรยายคงจื้อผมก็เลยไปซื้อหนังสือคัมภีร์หลวงอี้ของคงจื้อมานี่นะครับอ่านแล้วยิ่งอ่านก็ยิ่งมีความซาบซึ้งในอัจฉริยภาพของคงจื้อท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับท่านเป็นนักคิดนักการศึกษานักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกตลอดกาลนะครับท่านเป็นนักปราชญ์ผู้ซึ่งปรารถนาที่จะเห็นความสงบสุขความสุขของมวลชนท่านเป็นนักปราชญ์ผู้ที่ปรารถนาที่จะเห็นสังคมและชาติมีความเจริญรุ่งเรืองคำสอนของท่านเป็นคำสอนที่มุ่งเน้นในเรื่องของการปฏิบัติการฝึกฝนการทำจริงซึ่งสามารถนำมาใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างเป็นรูปธรรมนะครับสามารถมาใช้โดยที่ไม่ขัดกับศาสนาใดลัทธิใดหรือหลักการบริหารธุรกิจใดๆนะครับนั่นคือคำสอนของท่านคงจื้อนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจเลยที่จักรพรรดิจีนทุกยุคทุกสมัยแล้วก็รัฐบาลจีนในปัจจุบันให้ความเคารพยกย่องท่านอย่างสูงมากนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้มาเสวนากันเรื่องคงจื้อในเรื่องของจื้อพิพากษ์ในตอนเรื่องของสมานฉันท์และสันติภาพซึ่งก็คงจะต้องเรียนเชิญท่านอาจารย์ก่อศักดิ์มาพูดในเรื่องของสังคมการสมานฉันท์ซึ่งก็มีแอนเอาที่แจกไปแล้วนะครับในเรื่องต้นท่านอาจารย์ก่อศักดิ์ก็คงจะพูดในเรื่องสังคมในการสมานฉันท์ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็คงจะเป็นช่วงเวลาของการเสวนาการถามตอบเป็นการให้ความคิดเห็นนะครับซึ่งจะเชิญชวนทุกท่านในที่นี้ถามตอบให้ความคิดเห็นเพื่อเพิ่มอรรถรสและก็ประโยชน์ที่จากการที่เราได้มาแชร์ความรู้กันนะครับนั้นก็คงขอเชิญอาจารย์เริ่มก่อนเลยนะครับท่านอาจารย์ ขอบคุณมากครับท่านที่คุณนพรนะครับได้เรียนท่านทราบนะครับการศึกษาเรียนรู้ในทางปราชญาของเสื้อนั้นต้องมีความสุขไว้ก่อนนะถ้ามีความทุกข์ไม่เอาเพราะว่าไม่มีผู้ใดปรารถนาที่อยากจะมีความทุกข์ในชีวิตนะตราบใดเรายังไม่มีความสุขเราก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้เลยนะครับนั่นคือบทแรกนะครับที่เราพูดถึงนะครับมีเพื่อนมาจากแดนไกลที่ใช้ความสุขหรือเป็นสำนวนที่เป็นบรรทัดเดียวนะครับที่เป็นภาษาเจียวโยกผลซื่อเวียนฟันหลายปุ๋ยเยี่ยคุ้มนะประโยคนี้นะถ้าเราไปดูโอลิมปิกในประเทศจีนนะครับที่เรียกว่าลังนกนะครับก็จะบทก็เป็นสำนวนนี้แหละแม้กระทั่งนะครับทีมนะครับที่เข้าสู่โลกภายนอกนะเวลาต้อนรับเพื่อนจากแดนไกลทั่วโลกมาเยือนก็ใช้สำนวนของเจอแทนการต้อนรับนะครับเราก็จะมองเห็นว่า
ในคำสอนหรือในคำพูดของของจื้อนั้น สามารถใช้ได้ตลอดกาลนะอย่างที่คุณนพพรนะครับที่กล่าวถึงเมื่อครู่นะครับ ถ้าคำพูดของของจื้อไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ชั่วนิรันดร์เราคงไม่มาพูดนะเราคงพูดอย่างอื่นซะดีกว่านะครับความยิ่งใหญ่ของคำพูดนั้นมันนี้ไม่ถูกมันคือไม่ถูกจำกัดด้วยวันเวลาและสถานที่นะครับนั่นเกิดความจริงใจของของจื้อนะครับในหัวของเรานะครับบอกว่าวิพากษ์ของจื้อนะครับจริงๆเราจะถูกของจื้อวิพากษ์สมัครกว่านะ ถ้าพูดถึงผมว่ามีบางเป็นวิพากษ์ท่านนะแต่ก็เป็นสำนวนไทยๆนะครับเพื่อแสดงว่านะครับของจื้อเป็นผู้ที่ถูกวิพากษ์ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็คงไม่พูดเยอะนะครับก็อยากให้ท่านทั้งหลายมีโอกาสมาช่วยกันวิพากษ์ของจื้อหรือว่าของจื้อชนะหรือพวกเราชนะแต่ยังไงอาจารย์ก็คงต้องปูพื้นฐานเรื่องของจื้อให้นะครับก็คือเรื่องนะครับเรื่องของจื้อนั้นคงมีเยอะแยะมากมายหลากหลายหัวข้อนะครับทีนี้เราก็อยู่ที่ว่าจับประเด็นไหนขึ้นมาพูดเท่านั้นเองนะครับวันนี้ก็คือตามที่ทาง CPO นะครับก็ต้องการพูดเรื่องความสมานฉันท์นะครับผมก็เลยเอาสำนวนคำหนึ่งที่รัฐบาลจีนโดยเฉพาะรัฐบาลจีนระดับผู้นำอุจจาเป่าอุจินเทาโดยเฉพาะท่านอุจจาเป่าพูดจนตลอดพูดจะติดปากเลยนะครับว่าเหอเสียเสื่อเฮ้ยนั่นคือสังคมแห่งความสมานฉันท์นะครับสังคมแห่งความสมานฉันท์ก็คือจีนทุกวันนี้ก็กำลังนะครับเราคงเข้าใจว่ามองว่าคาจูอย่างเดียวครับประชาชนมีกินมีใช้นะครับกำลังทหารก็พอเพียงที่จะรักษาตัวเองได้ไม่ถูกชาวโลกมาลุกลามนะครับสิ่งที่จีนยังขาดอยู่ทุกวันนี้ก็คือความสมานฉันท์ของสังคมเพราะฉะนั้นเร่งนะครับพูดอยู่ทุกวันเลยนะท่านอุจจาเป่าก็คือต้องการความสมานฉันท์ในขณะนี้เราไม่ได้ต้องการอะไรแล้วนะครับเรากินมีใช้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือความสมานฉันท์ผมว่าคนไทยก็ไม่ต่างกันนะเราก็มีกินมีใช้กินไม่หมดแต่สิ่งที่เราขาดอยู่อย่างเดียวก็คือความสมานฉันท์ครับเพราะฉะนั้นเราจะพูดอยู่เสมอว่าจีนไทยไม่ใช่อื่นใครนะครับสิ่งที่เราขัดสอนมีอยู่เรื่องเดียวเหมือนกันนะครับก็คือความสมานฉันท์แต่ความสมานฉันท์ของเราจะปรากฏเห็นชัดมากกว่านะครับความขัดแย้งของเราในสังคมจะมีความขัดแย้งมากกว่านะครับจีนมีไหมผมว่ามีแน่ถ้าไม่มีนะครับระดับผู้นำคงไม่มาพูดถึงเรื่องความสมานฉันท์ของสังคมนะครับมันมีอยู่ตลอดก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญในอันดับพื้นฐานและอันดับสูงอย่างทั่วหน้านะครับเรื่องสังคมแห่งความสมานฉันท์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดประเด็นว่าทำอย่างไรนะครับสังคมจึงจะเกิดความสมานฉันท์นะครับเอกสารที่เราแจกไปนะครับก็ได้พูดถึงกันนะว่าสังคมแห่งความสมานฉันท์นั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับจริงๆแล้วมันเป็นปรัชญาของประเทศจีนมีมาตั้งแต่โบราณก่อนของจื้อเสียอีกก็จะกล่าวถึงก็คือในอีจิงก็พูดถึงแล้วความสมานฉันท์คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนแผ่นดินโลกไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้ทีนี้ของจื้อก็คือสืบทอดจากแนวคิดนะครับในอีจิงเท่านั้นเองนะครับก็จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นปรัชญาของขอโทษครับอาจารย์ครับจริงๆนี่ก็คือคัมภีร์แห่งการเปลี่ยนคัมภีร์ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแปลอย่างนี้ครับนั่นคือเกิดในราชวงศ์โจวใช่ครับก็คือเป็นตำราที่มีความลึกซึ้งที่สุดของซึ่งไปกล่าวถึงนะว่าในประมาณอายุเกือบ50 ปีนะครับท่านก็ยังอ่านอีจิงอยู่ยังรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจก็เลยขอพรสวรรค์ว่าขอให้ข้าพเจ้ามีอายุมากกว่าอีกสักหลายปีเถอะจะได้อ่านอีจิงให้เข้าใจเพราะฉะนั้นจึงเป็นคำพีแต่ว่าต้นกำเนิดในแนวคิดในปรัชญาจีนทั้งหลายนะครับของจื้อก็ไม่ได้มาจากไหนครับก็มาจากตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงปรัชญาของจื้อผมจะเรียนอย่างนี้ไม่ใช่ปรัชญาโบราณเป็นความคิดของผมและเป็นปรัชญาต้นน้ำเป็นความคิดเอาหรือเปล่าถ้าเรามองว่าปรัชญาของจื้อเป็นปัญญาโบราณหรือแนวคิดโบราณเราคงไม่อยากจะได้เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะผมมองว่าเป็นความคิดต้นน้ำเป็นความคิดต้นน้ำตราบใดเราไม่มีต้นน้ำเราก็ไม่มีปลายน้ำเราตายเพราะฉะนั้นทางจีนก็เลยมองเห็นประเด็นนี้ว่ามีความสำคัญจริงๆครับก็เลยรณรงค์ให้ศึกษาปรัชญาของจื้อในยุคทุกวันนี้
แล้วก็กำหนดเป็นนโยบายเลยครับนะกำหนดเป็นนโยบายว่าในแผน 5 ต่อไปของจีนนะครับในสังคมแห่งความสมานฉันท์จะต้องได้รับการพัฒนาให้เป็นรูปธรรมถึงที่สุดนะครับก็มีความสำคัญจริงๆนะก็มีสำนวนนะครับที่ทางรัฐบาลประกาศนะครับก็มีทั้งไทยมีทั้งจีนนะซึ่งผมแปลให้นะครับผมก็จะไม่พูดถึงต่อไปนะครับทีนี้ผมก็พอที่จะสรุปครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งครับก่อน ครับ ที่จะไปเพื่อให้พวกเราเข้าใจมากขึ้น ครับ เราผมชื่อพูดถึงสังคมในอุดมคติ ครับผม ก็คือสังคมในยุคไหนครับอยากให้อาจารย์ช่วยขยายตรงนี้นิด ครับผม ไป ก็ ต่อ ครับสังคมในอุดมคติของจื้อก็คือสังคมการเมืองครับ ก็คือในยุคไม่ว่ายุคใดก็ตาม เราเกิดมาทันทีนะครับ เราอยู่กับการเมืองนะบางทีเราเข้าใจนะครับอยู่กับพ่อแม่จริงๆไม่ใช่เกิดมาอยู่กับการเมืองทันทีพ่อแม่เป็นผู้กำเนิดแต่เรากำเนิดออกมาทันทีนั่นอยู่กับการเมืองครับ เช่นเราอยู่ในยุคไหนที่บ้านเมืองเจริญเกิดมาก็จะมีความสุขใช่ไหมอย่างทุกวันนี้เกิดมาก็มีความทุกข์เพราะไม่มีน้ำมันจะกิน นะมันมีผลกระทบทันทีเลยครับอย่างที่บางยุคเนี่ยเกิดมาอย่างที่ประเทศจีน2 ปีก่อนใช่ไหมเด็กเกิดมามีปัญหาเจออะไรครับนมครับนะจริงๆต้องอยู่กับการเมืองการปกครองตั้งแต่กำเนิดนะเพราะฉะนั้นปรัชญาของจื้อก็ได้แน่นะครับแน่นเรื่องของการเมืองมากที่สุดนะ สรุปว่าชีวิตของคนนี้ไม่สามารถหนีจากการ ไม่สามารถหนีจากการเมื เกิ อง ดมาก็ต้องเกี่ยวข้องกับ เกิดมาอยู่กับการเมืองครับ เพราะฉะนั้นผมจะได้บอกว่าการเมืองการปกครองนั้นประชาชนทุกคนมีหน้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าการเมืองไม่เกี่ยวเราไปหลอกตัวเองอ่ะเราไม่เกี่ยวกับเขาเขาก็เกี่ยวเราอ่ะนะเพราะฉะนั้นเราต้องยุ่งการเมืองให้ถึงที่สุดตามปรัชญาของซึ่งตามหน้าที่ประชาชนให้ถึงที่สุดนะครับเมื่อกี้คุณต้องพูดถึงว่าในอุดมคติของผมชื่อคืออะไรใช่ไหม ค ค รั รั บบ ก็อยากจะให้อาจารย์กล่าวถึงยุคราชวงศ์โจวนิดหนึ่งว่าเป็นสังคมที่อันนั้นเรียกว่าเป็นอุดมคติหรือยังครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อจะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาในส่วนนี้ ครับในยุคของผมจื้อนะครับอยู่ในราชวงศ์โจวช่วงปลายแล้วครับช่วงปลายเพราะนั้นยุคเจริญรุ่งเรืองที่สุดแห่งราชวงศ์โจวผ่านไปแล้วผ่านไป เพราะฉะนั้นของจื้อก็เลยฝันนะครับฝันถึงจงกงที่เรารู้กันนะครับ ก็คือในยุคของจงกงเนี่ยนะเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในแผ่นดินจีนเพราะว่าจงกงท่านทำเพื่ออะไรครับเพื่อประชาชนนะพูดภาษาง่ายๆไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับเมื่องานสำเร็จแล้วท่านก็ถอนตัวนะครับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วถึงจุดสูงสุดแล้วควรจะถอนตัวแล้วก็ให้คนอื่นทำต่ออันนี้คือความคิดสำคัญที่สุดถ้าแล้วขอเท้าความนิดหน่อยแล้วกันนะครับว่าการเมืองที่เป็นอุดมคติของจื้อคือใครคือเหยาซุนพระเจ้าเหยากับพระเจ้าซุนนะพระเจ้าเหยากับพระเจ้าซุนเนี่ยนะจะเชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีจริงก็ได้เป็นบุคคลในอุดมคติก็ได้ แต่ของจื้อได้พูดถึงบ่อยๆเพราะฉะนั้นคนนักวิชาการส่วนใหญ่ก็เลยเชื่อว่ามีตัวตนครับนะพระเจ้าเหยาทีนี้การเมืองที่ของจื้อต้องการเนี่ยนะไม่ก็คือที่ในจีนทุกวันนี้ผมเรียนตรงๆหรือว่าแบบสิงคโปร์นะเป็นการเมืองที่ของจื้อต้องการก็คือว่าเราเป็นผู้นำนะครับของจื้อก็พูดถึงพระเจ้าเหยาเมื่อพระเจ้าเหยาชราภาพท่านมีหน้าที่ไปสรรหาบุค